สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมูลการเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับทองคำครับกลับฟื้นคืนมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันทะลุ 1,550 ดอลลาร์นะครับต่อออนนะครับเรียกว่ากำลังมาแรงนะครับนะและจะต่อไปนะในปี 2020 นะหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ทะลุไปจนถึงประมาณ 1,552 ดอลลาร์ต่อออนแล้วนะครับตามที่ผมเคยบอกนะครับนักวิเคราะห์ต่างชาติก็จะมองว่าทองคำมันจะอยู่ในช่วงระหว่าง 1,450 ถึง 1,550 นะครับแต่ตอนนี้มันทะลุ 1,550 ขึ้นไปนะจนถึงประมาณ 1,552 มันเกิดจากอะไรครับเกิดจากนะความผันผวนนะความไร้เสถียรภาพนะในตะวันออกกลางนั่นเองนะถ้าเราดูจะเห็นว่าภายในวันเดียวนะครับจากเส้นสีแดงนะครับจากเส้นสีแดงนะครับ 1,520 เนี่ยนะกระโดดขึ้นไปนะประมาณ 1,540 1,550 นะ20 กว่านะถึง 30 ดอลลาร์นะครับต่อออนในวันเดียวนะมันเกิดจากข่าวนะครับข่าวที่สหรัฐนะครับนะได้รอบสังหารนายพลของอิหร่านความตึงเครียดนะครับระหว่างสหรัฐกับอิหร่านนะครับแล้วก็ความผันผวนไม่แน่นอนนะในตะวันออกกลางนะครับรวมถึงนะถ้าเมื่อวานนี้นะใครติดตามหุ้นของสหรัฐนะครับก็ร่วงลงนะหลายร้อยจุดนะมันทิศทางชัดเจนนะครับเมื่อทั่วโลกนะครับรู้สึกนะถึงความไม่มั่นคงนะไม่มีเสถียรภาพนะครับในทางด้านความมั่นคงนะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะราคาทองคำก็กระโดดขึ้นนะถ้าเราดูในช่วง30 วันเห็นไหมครับนะมันก็ตกอยู่แถวๆตอนแรกนะอยู่ประมาณ1,450 1,460นะครับแกว่งอยู่แถวๆนี้นะครับอยู่ๆก็พวดขึ้นมานะพวดขึ้นมานะตั้งแต่ช่วงท้ายๆปีนะครับนะขึ้นมาจนกระทั่งหลังปีใหม่เลยนะครับก็กระโดดขึ้นมานะเพราะฉะนั้นทิศทางปีนี้นะครับ2020นะถ้าใครเนี่ยได้ฟังคลิปผมที่ผมวิเคราะห์ถึงนะสถานการณ์ของโลกใน2020นะผมบอกว่าจะมีความเข้มข้นนะจะมีความผันผวนทางเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกจะมีความเข้มข้นนะครับทางด้านปฏิบัติการทางการทหารเนื่องจากว่าชาติต่างๆเนี่ยมีการเสริมสร้างกองทัพนะครับผลิตอาวุธแข่งขันอาวุธกันนะมันทิศทางของทองคำในปีนี้น่าจะขึ้นสูงนะซึ่งทางนักวิเคราะห์ต่างชาติก็มองว่าน่าจะถึง 1,600 นะดอลลาร์นะครับต่อออนนะครับถ้ารู้ทิศทางใน60 วันก็จะเห็นว่านะแกว่งไซด์เวย์มานานอยู่เหมือนกันนะเป็นเวลาเกือบ2 เดือนใช่ไหมตอนนี้ก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะเนื่องมาจากความผันผวนความไม่แน่นอนนะของสถานการณ์ต่างๆนะของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกความขัดแย้งการเผชิญหน้าทางการทหารนะครับนะ6 เดือนเห็นไหมครับนะมันก็ทำท่าจะขึ้นแล้วก็ตกลงไปนะจากที่มันเคยแตะประมาณ 1,500 นะครับกว่านะในช่วงประมาณเดือนกันยายนนะครับปีที่แล้วเนี่ยแล้วมันก็ค่อยตกลงมาไซด์เวย์แล้วก็สไลด์ลงมาตอนนี้ขึ้นไปอีกแล้วนะครับจากความผันผวนนั่นเองนะครับถ้าใครฟังคลิปที่ผมวิเคราะห์นะว่าจับตานะกระแสทิศทางนะละครเกมนะครับของมหาอำนาจโลกนะครับเราเห็นชัดเจนนะการสั่งสมพัฒนากองทัพไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะครับเพิ่มงบประมาณทางการทหารจีนนะครับนะได้ต่อเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับลำที่2ชันตงนะหลังจากที่ลำที่1เหลียวหนิงนะครับชันตงก็เกิดขึ้นมาในอนาคตลำที่3 4 5 6 7 8 9 10น่าจะตามมานะครับรัสเซียพัฒนากองทัพนะครับให้มีความทันสมัยขึ้น 70% นะครับมีอาวุธที่ชื่อว่าอวันการ์ดประจำกองทัพแล้วเร็วเหนือเสียง27 เท่านะครับแล้วก็จะใช้นะครับโรบอท AI นะครับปัญญาประดิษฐ์นะในอุปกรณ์ต่างๆให้ทันสมัยมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ชัดเจนครับว่ามหาอำนาจเตรียมการรอบด้านนะครับรับมือทั้งสงคราม
เศรษฐกิจการเงินเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ทางการทหารนะครับราคาทองคำเนี่ยมันก็จะขึ้นนะเนื่องมาจากว่าตกใจนะเนื่องมาจากว่าความไม่น่าไว้วางใจในเสถียรภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกการเผชิญหน้าทางการทหารเพราะฉะนั้นในช่วง 1-2 วันนี้ที่มันกระโดดสูงขึ้นก็มาจากตกใจนะครับนะว่าสหรัฐเนี่ยจะประกาศสงครามกับอิหร่านหรือไม่ทั้งที่ประธานาธิบดีสหรัฐจะบอกว่าเราไม่ต้องการแสวงหาสงครามนะครับทางผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็บอกว่าเราก็ไม่ต้องการแสวงหาสงครามนะครับแต่ก็เกิดการปะทะกันนะโดยที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับก็มีคำสั่งนะครับให้เด็ดชีพนะครับนายพลนะคนสำคัญของอิหร่านนะครับนายพลกัสเซมนะครับโซเลมานีนะครับนะก็ทำให้เสียชีวิตไปซึ่งเป็นวีรบุรุษนะครับนะสงครามที่ปราบไอซิสของชาวอิหร่านแล้วก็อิรักนะครับมันสิ่งเหล่านี้นะครับชัดเจนนะว่าในปี 2020 ราคาทองคำน่าจะขึ้นนะครับ 1,600 นะมีสิทธิ์อาจจะกลับไปถึง 1,800 ดอลลาร์ต่อออนเลยนะครับหรืออาจจะสูงกว่านั้นนะมันขึ้นอยู่กับความผันผวนนะทางเศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของการทหารนะครับถ้ามีความตึงเครียดมากขึ้นนะคนตกใจมากขึ้นนะคนเริ่มไม่ไว้วางใจมากขึ้นราคาทองคำจะขึ้นนะครับมันมีเงินก็ซื้อเก็บเอาไว้นะครับโอเคนะใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 5.1 นะครับต้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามแล้วสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับฟังโดยใช้วิทยานะครับเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ